ซื้อของที่สหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ก็ได้ของก็เสียสับไปเกือบ200 เหรียญนะฮะตอนนี้ผมต้องไปเอากระเป๋าแล้วเนาะ